ประหยัดค่าน้ำมันได้เยี่ยมเลยครับประหยัดเวลาในการทำงานประหยัดงบที่ไม่ต้องมาล้างค่าน้ำมันเยอะเพราะว่าถ้าผมขยายทำกิจการขึ้นอย่างน้อยผลิตอะไรเยอะขึ้นก็ต้องใช้ตัวนี้มาล้างคราบน้ำมันคราบอะไรพวกนี้เยอะขึ้นผมพึงพอใจมากครับที่ให้บริการดีครับขอบคุณพี่เทลพี่เติ้ลแล้วก็ทีมงานเขาเล่นมากๆครับให้10 ครับ